ลองกินดิก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวเป็นไงดิรสชาติเป็นไงเผ็ดไหมคนยังอร่อยปะเผ็ดไหมครับผมเผ็ดเปล่าเผ็ดไหมร้อนนี่ไงไม่ใส่2 ชามไปเลยไม่ได้เนื้อตุ๋นวันนี้ครับวันครับต้นเพหมดเลยลูกอร่อยไหมไหนกินให้ดูนี่อร่อยปะโอ้โหอร่อยมากเลยเหรอก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวต่อคิวเหรอโอ้ยอร่อยไหมไหนขอท่าอร่อยดิโอ้โหอร่อยโอ้ยดูสีหน้าเผ็ดไหมเขาถามก็มีผักไหมล่ะผักหมดโอ้โหอร่อยไหมอร่อยขนาดไหนจะต่อไหมเบิ้ลไหมเบิ้ลเบิ้ลเลยเหรอเบิ้ลก็สั่งเบิ้ลก็สั่งมาเลยไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลนะแต่อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหมโอ้โหดูกินอร่อยมากเลยโอ้ยแม่ปื้มก็กินโอ้ยปื้มจังก็กินโอ้โหดูดิไม่สนใจใครเลยอ่ะอันนี้ลูกชิ้นอะไรเนี่ยยิงลูกชิ้นนี่เหรอโอ้โหอร่อยมากเลยเส้นเหนียวนุ่มเส้นเหนียวนุ่มอะไรนะพูดใหม่ดิพูดอะไรนะสลิมโอ้ยมีสลิมนี่เลยโอ้ยมีสลิมนี่เลยโอ้ยกินเอาอีกชามไหมเอาอีกไหมสั่งมาเลยไม่เอาเหรอกินต่อเหรอเผ็ดมากเลยเหรออร่อยไหมอร่อยปะอร่อยไหมเผ็ดใช่ไหมก็สั่งไม่ใส่พริกเนี่ยอร่อยไหมอร่อยใช่ไหมแต่เผ็ดว้าอยู่ไม่อร่อยดูกินก็รู้แล้วอร่อยอุ้ยดูอุ้ยมีขมายมาครับมีขมายมากินด้วยนะครับอุ้ยให้ขมายไปก่อนนะครับโอ้โหอร่อยมากเลยลูกชิ้นด้วยอ่ะลูกชิ้นอร่อยปะลองคิดดิโอ้โหลูกชิ้นก็อร่อยอ่ะลูกชิ้นอร่อยไหมปื้มลองกินนิดลูกชิ้นเนี่ยโอ้โหไม่หยุดยั้งเลยอ่ะเอาชามไหมไหนกินลูกชิ้นอร่อยไหมไหนลองเทสลูกชิ้นดิอร่อยไหมดูดิลูกชิ้นเนี่ยเป็นไงเร็วใส่พริกใช่ปะล่ะลองเทสลูกชิ้นอร่อยไหมโอ้ยกัดเลยครับอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยปะโอ้แสดงว่าอร่อยให้กันเงียบเนี่ยโอ้ยอร่อยมากเลยอ่ะไม่อยากคุยแล้วไปละ